สีสีอันว่าดวงฝันแก้วมิงแก่นแม่นวิญญาณพิธีโดนมีมาคือบาสีสู่ขวัญเจ้าเสือนเอาวันคืนเขากายจริงกับเลื่อนแขนซื่นหอดมีหอดเน้นพลาแสนมีลืมตาว่าพันเจ้าดอกมายืนดอกมายืนโอ้อยู่เถื่อนน้ำสีทันดอนทำมูลาอยู่เวหุนอายุทยานครใหญ่ให้ขึ้นมาวันใดสุขีแก้วมันมาหน้าเยอะไอ้ที่แก้วมัน
ดีตสู่ปัจจุบัน จากบรรพบุรุษสู่รุ่นลูกรุ่นหลานพุทธบารมีแห่งองค์หลวงพ่ออินแปลงรวมถึงเรื่องราวที่เล่าขานกันมาแห่งพุทธานุภาพเรื่องราวอันมหัศจรรย์แห่งหลวงพ่ออินแปลงยังประทับตราตรึงให้เป็นข้อปฏิบัติของชุมชนแห่งบ้านหนองยางคำตลอดไปเสียงตบมือให้กับนักแสดงร่วมทีมงานมากกว่า159ชีวิตนักแสดงจากโรงเรียนท่าบ่อวิทยาคมโรงเรียนท่าบ่อวิทยาลัยเทคโนโลยีท่าบ่อบัณฑิตโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับ และก็โรงเรียนบ้านเดือวิทยาคารชาวบ้านชุมชนบ้านภาษักหนองจังคำที่ปรึกษาการแสดงท่านพระครูบริสุวรรณวัฒน์ดร.จาวัดวัดจำปาทอง